รถสังกะสีเชื่อว่าช่วงนี้คนได้ยินคำนี้บ่อยเพราะว่ามันเป็นคำที่ใช้ล้อเด็กหรือคนที่ชื่นชอบรถล่าพายุแต่เคยสงสัยกันไหมว่าทำไมเขาถึงเรียกรถล่าพายุว่ารถสังกะสีกันสวัสดี YouTube แล้วก็คนที่กดเข้ามาในคลิปนี้ทำไมรู้สึกเหมือนเปิดคลิปเหมือนใครบางคนไม่บอกหายไปใจเย็นอย่าเพิ่งด่ากูวันนี้กูไม่ได้จะมาล้อหรือมาเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งคลิปนี้ผมจะทำการพูดได้เป็นกลางมากที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้เพราะว่าผมนั้นก็ไม่ได้ชอบรถล่าพายุแล้วก็ไม่ได้เกลียดมันไปเลยสักทีเดียวซึ่งผมนี่ก็ขอแยกประเภทเป็นฝั่งที่ชอบและฝั่งที่ไม่ชอบด้วยละกันเรามาเริ่มดูจากฝั่งที่ชอบกันเลยดีกว่าแน่นอนครับเขาจะมองว่ารถล่าพายุนี่เป็นรถที่ค่อนข้างที่จะเท่เลยนั่นเป็นเพราะว่ารถล่าพายุนั้นถูกออกแบบให้สามารถทนกับสภาพอากาศในพายุทอร์นาโดได้บวกกับความแตกต่างที่ไม่เหมือนรถที่ขับบนท้องถนนทั่วไปคิดดูสิมันจะมีรถคันไหนที่กล้าพุ่งเข้าพายุทอร์นาโดที่มีสภาพอากาศเลวร้ายขนาดนี้อย่างที่2คือสื่อจากวิดีโอเกมต้องยอมรับเลยว่าสื่อจากวิดีโอเกมนั้นมีอิทธิพลอย่างมากในปัจจุบันซึ่งคนที่เล่นเกมส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหล่าเยาวชนโดยเฉพาะเหล่าเด็กๆต่ำกว่า13หรือ15ปีลงไปและเกมที่ฮิตที่เด็กชอบเล่นกันก็คือโลบล็อกเพราะว่ามันเป็นเกมที่มีการเล่นหลากหลายและเกมตระกูลรถล่าพายุนี่แหละที่ทำให้พวกเขาติดงอมแงมขนาดนี้ซึ่งเหตุผลเหล่านี้ผมก็พอเข้าใจได้เพราะว่าพวกเราก็เคยเป็นเด็กที่มีความชอบที่ต่างกันและการที่จะมีใครมาย่ำยีความชอบของเรามันก็ดูจะเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่และทีนี้เรามาฟังเหตุผลของฝั่งที่เกลียดรถล่าพายุกันบ้างดีกว่าอย่างแรกเลยก็คือความรำคาญและความหมั่นไส้ไม่เชื่อคุณก็ลองไปดูคอมเมนต์ใน TikTok พวกคลิปที่พูดถึงพายุหรือกรมอุตุนิยมวิทยาทั้งหลายซึ่งจะเห็นได้ว่ามันจะมีคนส่งรูปรถล่าพายุพร้อมคำว่าพร้อมแล้วพอคุณเปิดดูคอมเมนต์ที่ตอบกลับเท่านั้นแหละโอ้ยเฮียนี่มันเฮียอะไรวะเนี่ยซึ่งถามว่ามันผิดไหมผมก็มองว่ามันไม่ได้ผิดอะไรมากขนาดนั้นผมมองว่ามันเป็นเมนที่ค่อนข้างเอาฮาซะมากกว่าแต่ถ้าหาคอมเมนต์แบบนี้เยอะเกินไปมันก็ต้องรับผลกรรมที่ตามมาแล้วก็จะมีคนมาล้อว่าเป็นรถสังกะสีพร้อมกับเอารถ TIV ไปเจน AI และก่อนเหล็กของรถก็ถูกแทนที่ด้วยสังกะสีอย่างที่เห็นซึ่งมันก็ทำให้ทั้งสองฝ่ายนั้นตีกันในโลกออนไลน์จึงทำให้เกิดดราม่าและมีมล้อรถสังกะสีกันเกิดขึ้นและอย่างสุดท้ายการที่ผมเห็นทั้งสองฝ่ายนี่ตีกันในโลกออนไลน์ผมกล้าพูดเลยว่าเรื่องเหล่านี้มันเป็นเรื่องที่โคตรปัญญาอ่อนเลยถ้าหากถามผมว่าฝั่งไหนถูกฝั่งไหนผิดผมก็ไม่สามารถตอบได้จริงๆอาจจะต้องใช้คำว่าผิดทั้งสองฝ่ายเลยน่าจะถูกฝั่งคนที่ชอบนี่ก็สแปมรูปรถล่าพายุในเม้นต์มากเกินไปซึ่งมันก็จะสร้างความรำคาญให้กับคนที่เปิดเข้ามาอ่านเม้นต์ประมาณว่ากูจะเปิดเม้นต์หาความรู้เรื่องพายุแต่กูกลับมาเจอรถเชนี่ส่วนฝั่งที่ไม่ชอบนี่ก็พอเข้าใจได้ว่ารำคาญแต่บางทีคนที่ล้อหรือด่าเนี่ยมันก็ด่าแรงเกินทั้งที่อีกฝ่ายหนึ่งยังเป็นเด็กที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะเลยมึงเชื่อกูดีบางทีคนที่มันด่ามันก็ยังไม่บรรลุนิติภาวะเหมือนกันแต่ว่าในเรื่องของการย่ำยีความชอบส่วนบุคคลอันนี้ผมมองว่ามันไม่ควรเท่าไหร่เพราะว่าความชอบของคนเรานั้นมันไม่เหมือนกันบางคนอาจจะชอบไดโนเสาร์ชอบหุ่นยนต์ชอบยานอวกาศอะไรประมาณนี้ซึ่งคนที่บรรลุนิติภาวะแล้วเขาจะไม่ย่ำยีความชอบของคนอื่นเขาจะปรับความเข้าใจและยอมรับในสิ่งที่คนอื่นเขาเป็นวงเล็บถ้าหากสิ่งนั้นไม่ได้ผิดกฎหรือสร้างความเดือดร้อนให้ใครเพราะว่าการที่ใครบางคนชอบรถล่าพายุนี่มันก็เหมือนพวกมึงที่ไปเต้นหน้ารถถังตอนวันเด็กนั่นแหละทั้งนี้ทั้งนั้นผมอยากจะให้ทั้งสองฝ่ายปรับความเข้าใจกันและใช้เหตุผลในการพูดคุยกันมากขึ้นไม่ใช่เปิดเป็นมาแล้วเจอแต่มีมเจนอัลฟาปัญญาอ่อนและนี่ก็จะเป็นเหตุผลคร่าวๆที่ผมรวบรวมมาแล้วขอคลิปนี้คลิปเดียวให้ทุกคนนั้นคอมเมนต์อย่างสุภาพและมีสติถ้าหากมีข้อมูลอยากเสริมหรืออยากพูดคุยแล้วก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยเพราะว่าผมอ่านทุกคอมเมนต์จริงๆซึ่งก็หวังว่าผมจะไม่เจอคำว่ารถสังกะสีในเมนต์กูเพราะกูจะหาว่ามึงปัญญาอ่อนและไอสัตว์